ช่องบกช่องจอมเส้นทางข้ามกาลเวลาในแนวเทือกเขาที่ทอยาวเป็นพรมแดนธรรมชาติระหว่างสองแผ่นดินมีช่องเล็กๆที่ผู้คนรู้จักกันในนามช่องบกช่องทางนี้ไม่เพียงเป็นทางเดินของคนและช้างแต่ยังเป็นเส้นเลือดของประวัติศาสตร์ที่เชื่อมโยงสงครามการค้าและความทรงจำของผู้คนชื่อเดิมช่องบกยุคโบราณก่อนสมัยอาณานิคมก่อนที่ชื่อช่องจอมจะปรากฏในแผนที่ราชการพื้นที่นี้เป็นที่รู้จักกันในชื่อช่องบกช่องทางบนภูเขาที่เปิดโอกาสให้คนและสัตว์ใหญ่เดินข้ามพรมแดนธรรมชาติระหว่างสองอารยธรรมชื่อที่เรียบง่ายนี้บอกเล่าความจริงพื้นฐานที่สุดของมันคือช่องทางบนบกที่ไม่ต้องอาศัยเรือหรือน้ำเป็นประตูสู่โลกอีกฟากของเทือกเขาที่มาของชื่อช่องบกคำว่าช่องในภาษาพื้นถิ่นหมายถึงช่องทางแคบในภูเขาหรือร่องระหว่างเนินที่สามารถเดินผ่านได้คำว่าบกเป็นการเน้นว่าเป็นทางเดินบนแผ่นดินไม่ใช่ทางน้ำซึ่งมีความสำคัญในยกที่เส้นทางหลักมักใช้แม่น้ำและลำน้ำเป็นตัวเชื่อมในบันทึกปากเปล่าของผู้เฒ่าชาวกุยมีการเล่าว่าชื่อนี้ถูกใช้มาตั้งแต่สมัยบรรพบุรุษเพราะเป็นช่องที่ช้างเดินได้และไม่ต้องข้ามน้ำภูมิศาสตร์และตำแหน่งเชิงยุทธศาสตร์ช่องบกตั้งอยู่ในแนวเทือกเขาพนมดงรักซึ่งทอดตัวเป็นแนวพรมแดนธรรมชาติระหว่างลุ่มน้ำมูลชีฝั่งไทยและที่ราบเขมรต่ำฝั่งกัมพูชาระดับความสูงของช่องนี้ต่ำกว่าช่วงอื่นของพนมดงรักจึงเป็นจุดที่ขบวนเดินเท้าคาราวานช้างหรือเกวียนสามารถข้ามได้สะดวกเส้นทางจากฝั่งเหนือของช่องบกสามารถเชื่อมไปยังเมืองสุรินทร์บุรีรัมย์และต่อสู่แม่น้ำมูลขณะที่ฝั่งใต้เชื่อมตรงไปยังพื้นที่สำโรงเสียมราชซึ่งเป็นหัวใจของอาณาจักรเขมรโบราณการใช้ประโยชน์ในยุคโบราณเส้นทางคาราวานช้างและสินค้าป่ากลุ่มชนกุยหรือกวยซึ่งมีชื่อเสียงด้านการคล้องและฝึกช้างใช้ช่องบกเป็นเส้นทางนำช้างป่าไปขายหรือถวายกษัตริย์เขมรและเจ้านายลาวควบคู่กับสินค้าป่าเช่นไม้หอมนาช้างน้ำผึ้งและสมุนไพรเส้นทางศาสนาและการปกครองมีการสันนิษฐานว่าช่องบกเชื่อมกับถนนโบราณในสมัยอาณาจักรขอมหรือคแมร์เอ็มไพร์ซึ่งอาจต่อไปถึงปราสาทตาเมืองทมและเข้าสู่เมืองศูนย์กลางอย่างพระนครหรือแองคอร์การแลกเปลี่ยนสินค้าฝั่งอีสานนำเกลือเครื่องปั้นดินเผาและข้าวสารมาขายขณะที่ฝั่งกัมพูชานำเครื่องจักสานผ้าไหมและวัตถุดิบจากป่ามาแลก4 กลุ่มชาติพันธุ์ที่เกี่ยวข้องกุยหรือกวยชนพื้นเมืองของบริเวณพนมดงรักและอีสานใต้มีภาษาตระกูลมอญเขมรเชี่ยวชาญการคล้องและฝึกช้างเขมรพื้นถิ่นอาศัยอยู่ฝั่งใต้ของเทือกเขามีวิถีชีวิตเกษตรกรรมและค้าขายข้ามภูเขาทั้งสองกลุ่มมีความสัมพันธ์แบบเครือญาติและการค้าข้ามพรมแดนมาตั้งแต่อดีตโดยไม่มีเส้นเขตแดนชัดเจนเหมือนปัจจุบันบทบาทเชิงยุทธศาสตร์ในสมัยอาณาจักรโบราณช่องบกไม่เพียงเป็นทางการค้าแต่ยังเป็นเส้นทางทหารในบางยุคหากกองทัพจากฝั่งอีสานต้องการเข้าตีหรือช่วยเหลือเมืองในที่ราบเขมรต่ำหรือในทางกลับกันช่องนี้คือทางเลือกที่เร็วและลับกว่าทางหลักความสามารถในการขนกำลังและเสบียงผ่านช่องบกโดยไม่ติดแม่น้ำใหญ่ทำให้ที่นี่มีคุณค่ามากในสายตานักยุทธศาสตร์โบราณเรื่องเล่าและตำนานท้องถิ่นผู้เฒ่าบางคนเล่าว่าในอดีตมีกองคาราวานช้างหลวงเคลื่อนผ่านช่องบกทุกปีเพื่อนำช้างไปถวายกษัตริย์แห่งอังกอร์เสียงระฆังคอช้างจะดังสะท้อนในหุบเขาจนชาวบ้านได้ยินเป็นสัญญาณของฤดูกาลการค้าอีกเรื่องเล่าคือช้างเจ้าพลายคำที่พากองคาราวานข้ามช่องบกได้แม้กลางพายุฟ้าฝนถู ถูกยกย่องให้เป็นช้างศักดิ์สิทธิ์ประจำพื้นที่ช่องบก
ไม่ใช่แค่ร่องภูเขา แต่คือสะพานที่เชื่อมผู้คนสองฝากฝั่ง ในทุกก้าวย่างของช้าง ในทุกเสียงเกวียนและลมหายใจของนักเดินทาง เส้นทางนี้คือจารึกเงียบของความสัมพันธ์และการแลกเปลี่ยนที่ดำเนินมานานกว่าที่ใครจะขีดเส้นพรมแดนลงบนแผนที่ ช่างบกในยุคอาณานิคมฝรั่งเศส ราวคศ 1893 ถึง 1940 ฉากหลังของการเปลี่ยนแปลง ปลายศตวรรษที่ 19 เป็นช่วงที่จักรวรรดิยุโรปเร่งขยายอำนาจในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ฝรั่งเศสครอบครองอินโดจีนฝรั่งเศส หรือเวียดนาม ลาว กัมพูชา ไทย หรือสยาม อยู่ในสภาพต้องรักษาเอกราช โดยการทำสนธิสัญญายอมยกดินแดนบางส่วนเพื่อลดแรงกดดัน พ.ศ. 2436 หรือ ค.ศ. 1893 เกิดวิกฤตการณ์ ร.ศ. 112 ทำให้สยามต้องยอมยกดินแดนฝั่งซ้ายแม่น้ำโขง พ.ศ. 2447 หรือ ค.ศ. 1904 และ พ.ศ. 2450 หรือ ค.ศ. 1907 มีการทำสนธิสัญญาเพิ่มเติมที่ส่งผลให้ดินแดนบางส่วนของสุรินทร์ ศรีสะเกษติดชายแดนกัมพูชาอยู่ภายใต้การปกครองฝรั่งเศส บริเวณช่องบกจึงกลายเป็นเขตแดนใหม่ระหว่างสยามกับอาณานิคมฝรั่งเศส บทบาทของช่องบกในยุคอาณานิคมแม้จะเป็นเพียงช่องเขาเล็กๆในแนวเทือกเขาพนมดงรักแต่มีความสำคัญทางยุทธศาสตร์และเศรษฐกิจอย่างมาก เส้นทางสอดแนมและควบคุมชายแดนฝรั่งเศสใช้ช่องบกเป็นหนึ่งในจุดตรวจสอบการเดินทางระหว่างสุรินทร์กับเขตโอกาหรือโอสมัชและเสียมราชเส้นทางการค้าและลักลอบสินค้าอย่างเกลือผ้าและเครื่องใช้จากสยามถูกลำเลียงผ่านช่องนี้สู่กัมพูชาขณะเดียวกันฝั่งฝรั่งเศสส่งสินค้าฟุ่มเฟือยเช่นสุราเครื่องแก้วผ้าฝรั่งเศสเข้ามาเส้นทางวัฒนธรรมคนพื้นถิ่นเช่นชาวกุยชาวเขมรพื้นเมืองยังคงใช้ช่องบกเป็นเส้นทางพบปะแลกเปลี่ยนสินค้าพื้นบ้านและร่วมพิธีกรรมความตึงเครียดและการควบคุมฝรั่งเศสต้องการควบคุมเส้นทางภูเขาเพื่อป้องกันการลักลอบค้าอาวุธและการหลบหนีของผู้ต่อต้านอำนาจอาณานิคมมีการตั้งจุดเฝ้าระวังลักเล็กฝั่งกัมพูชาและกำหนดให้พ่อค้าต้องผ่านการตรวจสอบเจ้าหน้าที่ฝรั่งเศสหรือการ์ดอินโดชินอยส์และทหารพื้นเมืองหรือทิราเยอร์มักลาดตระเวนในเขตป่าและตามเส้นทางบางช่วงมีการเก็บภาษีทางกับผู้ขนสินค้าซึ่งสร้างความไม่พอใจให้ชุมชนท้องถิ่นชีวิตของผู้คนสองฝั่งในยุคนั้นแม้จะมีเส้นแบ่งเขตแดนแต่ความสัมพันธ์ของคนสองฝั่งยังใกล้ชิดชาวกุยฝั่งสุรินทร์ยังคงเดินทางไปเยี่ยมญาติฝั่งกัมพูชาเพื่อร่วมงานบุญหรืองานแต่งการค้าช้างยังคงมีบทบาทโดยเฉพาะการนำช้างฝึกแล้วไปขายให้พ่อค้าฝรั่งเศสเพื่อนำไปใช้ในกัมพูชาและลาวเรื่องเล่าว่าบางครั้งทหารฝรั่งเศสเองก็แอบซื้อของจากชาวบ้านฝั่งไทยเพราะสินค้าถูกกว่าและสดใหม่กว่ามรดกและร่องรอยจากยุคอาณานิคมปัจจุบันยังมีเรื่องเล่าและร่องรอยจากยุคอาณานิคมเช่นเส้นทางเก่าที่ขนานกับถนนปัจจุบันแต่เป็นเพียงร่องทางช้างและรอยเท้าคนชื่อเรียกช่องบกที่ชาวบ้านรุ่นเก่ายังคงใช้แทนช่องจอมซึ่งเป็นชื่อทางการสมัยใหม่เรื่องเล่าถึงความเข้มงวดของด่านฝรั่งเศสและเหตุการณ์ที่พ่อค้าพื้นบ้านต้องใช้เส้นทางป่าลึกเพื่อหลีกเลี่ยงการตรวจค้น
ยุคสงครามอินโดจีนและสงครามเย็น พ.ศ. 2480 ถึง 2520 ฉากเปิด ลมสงครามเริ่มพัด ปลายทศวรรษ 2480 โลกเริ่มเข้าสู่บรรยากาศตึงเครียดจากสงครามโลกครั้งที่ 2 ฝรั่งเศสปกครองอินโดจีน เวียดนาม ลาว กัมพูชา แต่ในยุโรปฝรั่งเศสถูกเยอรมนียึด ค.ศ. 1940 ทำให้ฝรั่งเศสวิชีที่ร่วมมือกับนาซีเป็นผู้ดูแลอาณานิคม ไทยภายใต้รัฐบาลจอมพลป.พิบูลสงครามมองว่านี่คือโอกาสทวงคืนดินแดนที่เสียไปก่อนหน้านี้ จุดนี้เองชายแดนสุรินทร์ศรีสะเกษช่องบกเริ่มกลายเป็นพื้นที่ยุทธศาสตร์อีกครั้งสงครามอินโดจีน พ.ศ. 2483 ถึง 2484 ไทยและฝรั่งเศสวิชีเกิดการปะทะตามแนวชายแดนเรียกว่าสงครามอินโดจีนที่แนวเทือกเขาพนมดงรักรวมถึงช่องบกมีการเคลื่อนทัพขนาดเล็กของทหารไทยเพื่อกดดันฝั่งกัมพูชาหลังการสู้รบญี่ปุ่นเข้ามาไกล่เกลี่ยสนธิสัญญาโตเกียว 2484 ไทยได้ดินแดนบางส่วนคืนจากฝรั่งเศสรวมทั้งพื้นที่ใกล้ชายแดนสุรินทร์ช่องบกแม้จะได้ดินแดนบางส่วนแต่เมื่อสงครามโลกครั้งที่ 2 สิ้นสุดไทยต้องคืนดินแดนตามเงื่อนไขพันธมิตรเขตชายแดนกลับสู่สถานะก่อนสงครามยุคหลังสงครามโลกครั้งที่ 2 ความตึงเครียดใหม่ปลายทศวรรษ 2490 หลังฝรั่งเศสกลับมาควบคุมอินโดจีนก็เผชิญการต่อต้านจากเวียดหมินในเวียดนามและขบวนการชาตินิยมในลาวกัมพูชาช่องบกเป็นเส้นทางลับของการลำเลียงข่าวสารและในบางครั้งมีการซ่อนตัวของกลุ่มต่อต้านอาณานิคมฝั่งไทยยังใช้พื้นที่นี้เป็นทางเข้าออกป่าลึกเพื่อการค้าพื้นบ้านระหว่างชาวกุยและเขมรพื้นเมืองแต่ต้องหลบเลี่ยงการตรวจตราอย่างเข้มงวดการถอนตัวของฝรั่งเศสและการขึ้นสู่อำนาจของกัมพูชาอิสระ พ.ศ. 2496 ถึง 2548 ฝรั่งเศสพ่ายแพ้ในสมรภูมิเดียนเบียนฟู พ.ศ. 2497 จึงลงนามในข้อตกลงเจนีวาทำให้กัมพูชาได้รับเอกราชช่องบกตอนนี้เป็นเขตแดนไทยกัมพูชาอิสระแต่ยังไม่มั่นคงเพราะชายแดนส่วนนี้ยังไม่เคยปักปันเขตแดนอย่างชัดเจนชาวบ้านสองฝั่งยังคงไปมาหาสู่กันแต่บรรยากาศเปลี่ยนจากพ่อค้ากับเจ้าหน้าที่ฝรั่งเศสเป็นพ่อค้ากับทหารกัมพูชาสงครามเย็นปะทุพื้นที่ยุทธศาสตร์ พ.ศ. 2503 ถึง 2520 ช่วงนี้คือจุดเปลี่ยนใหญ่กัมพูชายุคเจ้าสีหนุ พ.ศ. 2498 ถึง 2513 พยายามวางตัวเป็นกลางแต่ชายแดนไทยกัมพูชาโดยเฉพาะช่องบกกลับกลายเป็นเส้นทางที่ทั้งฝ่ายคอมมิวนิสต์และฝ่ายต่อต้านใช้สัญจร พ.ศ. 2510 นายพลลอนนอลทำรัฐประหารโค่นโลเจ้าสีหนุสหรัฐอเมริกาเข้ามามีบทบาทสนับสนุนรัฐบาลลอนนอลเพื่อต่อต้านคอมมิวนิสต์ฝั่งไทยโดยเฉพาะกองกำลังตามชายแดนได้รับความช่วยเหลือจากสหรัฐมีการตั้งฐานลาดตระเวนใกล้ช่องบกกลุ่มเขมรแดงเริ่มมีกำลังขึ้นในกัมพูชาพื้นที่ชายแดนกลายเป็นสนามสู้รบย่อยๆผลกระทบต่อผู้คนท้องถิ่นการอพยพและผู้ลี้ภัยหลายครอบครัวเขมรอพยพข้ามช่องบกมาหาฝั่งไทยในช่วงสู้รบเศรษฐกิจชายแดนสะดุดเพราะการค้าพื้นบ้านหยุดชะงักเพราะเสี่ยงต่อการถูกปล้นหรือถูกจับความทรงจำของคนรุ่นเก่าเล่าถึงเสียงปืนและเสียงระเบิดจากฝั่งกัมพูชาที่ได้ยินแม้อยู่ฝั่งไทยชาวกุยที่เคยใช้เส้นทางช้างและเกวียนต้องปรับตัวใช้เส้นทางป่าลึกแทนเพื่อหลีกเลี่ยงการตรวจตราอย่างเข้มงวดปิดฉากยุคสงครามเย็นระยะต้นหลังพ.ศ. 2520 สถานการณ์ในกัมพูชารุนแรงขึ้นเมื่อเขมรแดงครองอำนาจเต็มพื้นที่ช่องบกกลายเป็นแนวหน้าใหม่ของความขัดแย้งจุดนี้คือจุดเชื่อมต่อเข้าสู่ ยุคผู้ลี้ภัยกัมพูชาและการเปลี่ยนแปลงสู่ด่านพาณิชย์ในยุคปัจจุบัน
ช่องบกสู่ช่องจอม ยุคเปลี่ยนผ่าน พ.ศ. 2530 ถึง 2545 ภูมิหลังและบริบทของช่วงเวลานี้ หลังจากยุคสงครามเย็นและสงครามกัมพูชา ภูมิภาคนี้เข้าสู่สภาวะสงบมากขึ้น กัมพูชาเริ่มฟื้นฟูหลังยุคเขมรแดงและสงครามกลางเมือง รวมทั้งการมีรัฐบาลใหม่ในช่วงต้นทศวรรษ 1990 ไทยและกัมพูชาเริ่มเปิดเส้นทางการค้าข้ามชายแดนอย่างเป็นทางการ โดยช่องบกซึ่งเคยเป็นเส้นทางธรรมชาติกลายเป็นด่านการค้าหนึ่งในไม่กี่แห่งที่เชื่อมต่อสองประเทศ การเปลี่ยนชื่อจากช่องบกเป็นช่องจอมคำว่าช่องจอมเริ่มถูกใช้แทนชื่อช่องบกในช่วงนี้ ช่องจอมมาจากชื่อชุมชนและตำบลในพื้นที่ที่พัฒนาเป็นศูนย์กลางการค้าชายแดน ชื่อนี้ช่วยสะท้อนการเปลี่ยนผ่านจากเส้นทางธรรมชาติสู่เส้นทางการค้าทางการและมีการจัดการที่ชัดเจน การพัฒนาด่านชายแดนและโครงสร้างพื้นฐาน รัฐบาลไทยเริ่มลงทุนพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานทั้งถนนสายหลักสายรองและด่านตรวจคนเข้าเมืองมีการก่อสร้างสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองและด่านศุลกากรอย่างเป็นทางการการก่อสร้างถนน 214 ถนนสุรินทร์ช่องจอมทำให้เส้นทางขนส่งสินค้าและคนสะดวกขึ้นมากพื้นที่โดยรอบถูกพัฒนาทั้งโรงเรียนโรงพยาบาลและตลาดชายแดนเพื่อรองรับการค้าและชุมชนที่เติบโตบทบาททางเศรษฐกิจและการค้าชายแดนช่องจอมกลายเป็นด่านการค้าที่สำคัญเชื่อมต่อกับจังหวัดพระวิหารและจังหวัดอื่นๆของกัมพูชาสินค้าสำคัญที่แลกเปลี่ยนได้แก่ข้าวสารเครื่องใช้ไฟฟ้าอาหารแห้งเครื่องจักรและสินค้าอุปโภคบริโภคทั่วไปตลาดชายแดนในช่องจอมเริ่มคึกคักมีพ่อค้าแม่ค้าไทยและกัมพูชาเดินทางมาซื้อขายทุกวันการค้าข้ามชายแดนนี้สร้างรายได้และงานให้กับชุมชนท้องถิ่นจำนวนมากการเปลี่ยนแปลงทางสังคมและวัฒนธรรมมีการผสมผสานของวัฒนธรรมไทยกุยเขมรและกัมพูชาในชีวิตประจำวันพื้นที่ช่องจอมเริ่มมีโรงเรียนสอนภาษากัมพูชาและไทยเพิ่มขึ้นเพื่อรองรับคนในพื้นที่และพ่อค้าต่างชาติงานบุญประเพณีเช่นงานบวชนาคงานสงกรานต์และงานประจำปีมีการเชิญชวนคนสองฝั่งชายแดนมาร่วมอย่างสม่ำเสมอการสื่อสารและความสัมพันธ์ระหว่างชุมชนชายแดนแน่นแฟ้นขึ้นแม้จะมีความท้าทายเรื่องปัญหาชายแดนและความมั่นคงความท้าทายและความมั่นคงแม้พื้นที่จะสงบกว่าอดีตแต่ยังมีการลักลอบข้ามแดนผิดกฎหมายเช่นค้ายาเสพติดการลักลอบตัดไม้และการลักลอบแรงงานเจ้าหน้าที่ไทยและกัมพูชายังคงร่วมกันตรวจตราชายแดนและมีการจัดตั้งหน่วยเฉพาะกิจชายแดนปัญหาความขัดแย้งในบางพื้นที่เกิดขึ้นบ้างแต่สามารถจัดการได้ด้วยการเจรจาระดับท้องถิ่นบทสรุปของยุคเปลี่ยนผ่านช่องบกที่เคยเป็นเพียงช่องทางธรรมชาติถูกเปลี่ยนชื่อและพัฒนาเป็นช่องจอมพื้นที่นี้สะท้อนถึงการเปลี่ยนผ่านของภูมิภาคจากความขัดแย้งสู่ความร่วมมือทางเศรษฐกิจและสังคมช่องจอมกลายเป็นประตูสำคัญเชื่อมโยงสองประเทศและเป็นตัวอย่างของการพัฒนาพื้นที่ชายแดนที่ประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งช่องจอมด่านการค้าและการท่องเที่ยวพ.ศ. 2545 ถึงปัจจุบันการขยายตัวของด่านการค้าตั้งแต่กลางทศวรรษ 2540 เป็นต้นมารัฐบาลไทยได้เร่งพัฒนาด่านพรมแดนช่องจอมให้เป็นด่านการค้าระหว่างประเทศมีการก่อสร้างอาคารด่านศุลกากรที่ทันสมัยระบบตรวจสอบและควบคุมการขนส่งสินค้าเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพช่องจอมกลายเป็นหนึ่งในด่านชายแดนที่มีมูลค่าการค้าขายข้ามพรมแดนสูงที่สุดแห่งหนึ่งในภาคตะวันออกเฉียงเหนือของไทยสินค้าที่นำเข้าส่งออกเช่นเครื่องจักรกลการเกษตรอาหารแปรรูปและสินค้าทั่วไปหลากหลายประเภทการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานรองรับการค้าและการท่องเที่ยวถนนและสะพานเชื่อมต่อระหว่างไทยและกัมพูชาถูกขยายและปรับปรุงอย่างต่อเนื่องเพื่อรองรับการจราจรที่เพิ่มขึ้นมีการพัฒนาโรงแรมรีสอร์ทและตลาดเพื่อรองรับนักท่องเที่ยว
และพ่อค้าแม่ค้าจากทั้งสองประเทศ สนามบินและระบบขนส่งในจังหวัดสุรินทร์ได้รับการปรับปรุงเพื่อให้เข้าถึงช่องจอมได้สะดวกขึ้น บทบาทของช่องจอมในเชิงการท่องเที่ยว ช่องจอมกลายเป็นจุดเริ่มต้นของเส้นทางการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมและประวัติศาสตร์ระหว่างไทยกับกัมพูชา นักท่องเที่ยวจากไทยและต่างประเทศใช้ช่องจอมเป็นทางผ่านไปยังปราสาทพระวิหาร ปราสาทเขาพระวิหารอันมีชื่อเสียง การส่งเสริมวัฒนธรรมพื้นเมือง เช่น การแสดงศิลปะและงานประเพณีของชาวกุยและชาวเขมรกลายเป็นกิจกรรมดึงดูดนักท่องเที่ยว มีการจัดงานเทศกาลชายแดนร่วมระหว่างสองประเทศเพื่อส่งเสริมความสัมพันธ์และการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรม ผลกระทบทางเศรษฐกิจและสังคม ชุมชนชายแดนในพื้นที่ช่องจอมเติบโตอย่างรวดเร็วจากรายได้และโอกาสงานที่เพิ่มขึ้น ตลาดชายแดนขยายตัวทั้งในเชิงปริมาณและความหลากหลายของสินค้า ชาวบ้านหลายคนหันมาทำธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการค้าขายและการท่องเที่ยว เช่น ร้านอาหาร ร้านค้า และบริการที่พัก อย่างไรก็ตาม มีปัญหาด้านการจัดการทรัพยากรธรรมชาติและการรักษาความสงบเรียบร้อยที่ต้องเฝ้าระวัง ความร่วมมือและความท้าทายระหว่างประเทศ ไทยและกัมพูชามีการประชุมร่วมกันเพื่อแก้ปัญหาชายแดนและส่งเสริมความร่วมมือด้านความมั่นคง มีโครงการพัฒนาระบบตรวจคนเข้าเมืองและศุลกากรที่เชื่อมโยงและใช้เทคโนโลยีทันสมัย ปัญหาการลักลอบขนสินค้าและแรงงานผิดกฎหมายยังคงเป็นเรื่องท้าทายที่ต้องแก้ไขร่วมกัน การรักษาความสมดุลระหว่างการพัฒนาเศรษฐกิจและการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมเป็นประเด็นสำคัญในพื้นที่ ภาพรวมและอนาคตของช่องจอม ช่องจอมไม่ได้เป็นเพียงด่านการค้าแต่กลายเป็นสัญลักษณ์ของความร่วมมือและความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นระหว่างไทยกับกัมพูชา ความก้าวหน้าทางโครงสร้างพื้นฐานและการส่งเสริมวัฒนธรรมท้องถิ่นช่วยสร้างภาพลักษณ์ที่ดีของชายแดน แนวโน้มการพัฒนายังเน้นไปที่การเปิดเส้นทางเชื่อมโยงภูมิภาคอาเซียนเพื่อส่งเสริมการค้าขายและการท่องเที่ยวข้ามชาติอย่างยั่งยืน จากช่องทางลับของคาราวานช้าง จากจุดยุทธศาสตร์ที่เคยเป็นสมรภูมิร้อนในยุคสงคราม วันนี้ช่องบกหรือช่องจอมยังคงเป็นเส้นเลือดที่หล่อเลี้ยงเศรษฐกิจและมิตรภาพชายแดน และเรื่องราวของมันยังคงไหลผ่านเหมือนสายลมบนพนมดงรักไม่มีวันหยุดนิ่ง